สวัสดีครับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมากลึงเกลียวบนเครื่องกลึงกันนะครับโดยรูปแบบก็จะเป็นเหมือนดังในภาพวิดีโอนี้นะครับก่อนอื่นผมจะมาแนะนำวิธีเปิดปิดเครื่องกลึงเล็กโดยเริ่มจากกดสวิตช์นะครับเปิดก็จะเป็นปุ่มสีเขียวนะครับนี่เปิดแล้วนะครับแล้วก็มันมีปุ่มด้านข้างนะครับ reverse forward นะครับหมุนซ้ายขวานะครับ F มันก็จะเป็น forward นะครับอันนี้หมุนมาทาง F เป็น forward หมุนเข้าหาตัวนะครับอันนี้ตรงกลางก็จะปิดถ้ามาอีกด้านหนึ่งก็เป็น reverse หรือว่าหมุนออกจากตัวนะครับส่วนตัวนี้เป็นที่ปรับความเร็วรอบนะครับถ้าหมุนซ้ายก็จะลดความเร็วรอบหมุนมาทางด้านขวาก็จะความเร็วรอบเพิ่มขึ้นนะก็ตั้งได้ตามใจนะครับผมจะตั้งไว้ที่800 รอบต่อนาทีก่อนนะครับโดยประมาณส่วนอีกปุ่มหนึ่งก็เป็นปุ่มกดฉุกเฉินนะครับเป็นปุ่มสีแดงนะใหญ่ด้านนอกนี้นะครับตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะปิดเลยนะครับไว้สำหรับกดปิดในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินเกิดอุบัติเหตุนะครับเราก็กดนี่เลยนะครับผมกดตัวนี้เครื่องก็จะดับเลยนะครับแล้วเราค่อยมาเปิดปุ่มสีเขียวใหม่นะครับเครื่องก็จะทำงานใหม่ตามนี้นะครับในขั้นตอนนี้เราก็จะกึงปาดผิวหน้าของเพลาขนาด1 นิ้วหรือ 25.4 มิลลิเมตรก่อนนะครับผมปาดให้เรียบนะครับเสร็จแล้วก็เจาะนำศูนย์นะครับด้วยเซนเตอร์ดิวนะครับหรือว่าดอกนำเจาะนะครับเพื่อที่จะยันศูนย์ต่อไปนะครับอันนี้เรียบร้อยแล้วซึ่งเพลาอันนี้ผมได้กึงเกลียวไปก่อนแล้วนะครับผมเป็นเกลียวที่จะเอามาเป็นตัวอย่างในการกลึงในคลิปนี้นะครับผมครับก็ลองกึงก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะกึงปอกผิวให้ได้ขนาด24 มิลลิเมตรซึ่งเพื่อความรวดเร็วผมก็จะเร่งความเร็วในคลิปให้เร็วขึ้นเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาโดยจะเร่งความเร็วไปจนถึงขั้นตอนการกึงซึ่งได้ขนาด24 มิลลิเมตรและตกล่อง2 ด้านให้ได้ขนาดความโต22 มิลลิเมตรทั้ง2 ด้านหลังจากกึงได้ขนาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเริ่มกลึงตัดเกลียวกันโดยเริ่มจากการยืดมีดกลึงเข้ากับป้อมมีดกลึงของเครื่องกลึงนะครับก็ตั้งมีดกลึงให้ตรงตามภาพนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะขั้นตอนในการรับมีดกลึงไปนะครับก็ไปดูในคลิปอื่นต่อนะครับ เ
มื่อตั้งมีดกึ่งตรงแล้วก็ทำการล็อกน็อตป้อมมีดนะครับตามภาพล็อกให้แน่นนะครับขั้นต่อไปเราจะหมุนแท่นขวางเพื่อให้ปลายมีดกึ่งไปชนกับชิ้นงานครับแล้วตั้งสเกลแท่นเลื่อนใหม่ให้เป็นเลข0เพื่อให้ง่ายต่อการปรับระยะของมีดกลึงตามภาพนะครับหลังจากที่ตั้งเป็นเลข0แล้วเราก็ลองหมุนเข้าออกดูนะครับว่ามันมีความคลาดเคลื่อนอะไรหรือเปล่านะครับเราก็มาดูอีกมุมมองหนึ่งให้เห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับในการปรับแท่นขวางเพื่อให้มีดไปชนกับชิ้นงานนะครับเพื่อที่จะได้ตั้งสเกลของมีดกลึงนะครับสเกลที่จะปรับมีดกลึงให้ไปชนกับชิ้นงานนะครับอันนี้ผมก็ตั้งไว้ที่เลข0นะครับสุกมาให้ดูโดยสเกลขวางนะครับ1ขีดเล็กมันก็จะมีระยะ 0.02 มิลลิเมตรครับการกึ่งเกลียวในครั้งนี้ผมก็จะใช้น้ำมันเครื่องเป็นตัวหล่อลื่นชิ้นงานดังภาพในวิดีโอนี้นะครับส่วนอันนี้ก็คือแกนโยกสับกึ่งเกลียวนะครับเมื่อสับลงไปเกลียวซึ่งเป็นเกลียวของเครื่องกึ่งมันก็จะประกบกันเข้าไปนะครับก็ทำให้ระบบการกึ่งเกลียวหมุนนะครับเนื่องจากเครื่องนี้เป็นเครื่องกึ่งเล็กดังนั้นจึงต้องใช้สวิตช์เดินหน้าถอยหลังเป็นตัวที่จะควบคุมมีดกลึงให้เดินหน้าหรือว่าถอยหลังส่วนการปรับลึกตื้นให้มีดกลึงกินเข้าไปในเนื้องานก็ใช้แท่นขวางของเครื่องกลึงเป็นตัวปรับนะครับดังภาพในวิดีโอนะครับเมื่อเราสับก้านโยกกึ่งเกลียวไว้แล้วนะครับเราก็พร้อมที่จะกึ่งแล้วโดยเริ่มจากเปิดสวิตช์นะครับ forward หรือว่าเดินเครื่องไปข้างหน้านะครับตัวของมีดกลึงก็จะกินไปในเนื้อชิ้นงานดังภาพนะครับเสร็จแล้วตอนกลับเราก็หมุนแคร่เลื่อนของป้อมมีดถอยหลังมาเสร็จแล้วก็กดปุ่มรีเวิร์สหรือว่าถอยหลังกลับนะครับดังภาพที่ปรากฏอยู่ในวิดีโอนี้นะครับและขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้วิธีการเดิมนะครับหมุนแท่นเลื่อนเข้าไปในอัตราที่เหมาะสมตามที่เรากำหนดไว้แล้วก็หมุนสวิตช์ให้ตัวของมีดนั้นเดินหน้ากินเนื้องานเข้าไปนะครับอันนี้ก็เป็นหลังจากเดินถอยหลังมาแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มขั้นตอนเดิมใหม่นะครับโดยการที่หมุนสวิตช์เดินเครื่องไปข้างหน้านะครับหมุนแคร่ให้มีดเดินเข้าไปกินเนื้อของตัวชิ้นงานนะครับแล้วก็หมุนแคร่มีดออกแล้วก็เดินถอยหลังนะครับเหมือนดังภาพในวิดีโอนี้นะครับผมวิดีโอในตอนนี้ก็จะแสดงการหมุนแท่นเลื่อนขวางตอนที่ถอยกลับเราก็หมุนออกนะครับแล้วก็เดินมีดกลับหลังจากมีดเดินกลับแล้วเราก็หมุนเข้าไปใหม่นะครับก็ตั้งระยะตามที่เหมาะสม
ตอนกลับก็ก่อนที่จะเดินมีดกลับก็หมุนแท่นเลื่อนขวางออกมาก่อนนะครับมีดจะได้ไม่ชนพอมันหยุดเสร็จเรียบร้อยเราก็มาหมุนแท่นเลื่อนขวางเข้าไปใหม่นะครับอาจจะกินครั้งละ 0.1 มิลลิเมตรก็ได้นะครับครับหลังจากสูตรแล้วเราก็ปิดเครื่องเสร็จแล้วก็หมุนแท่นเลื่อนขวางออกนะครับแล้วก็เดินกลับพอสุดระยะแล้วเราก็ปิดสวิตช์นะครับส่วนอันนี้ผมปรับที่แท่นป้อมมีดนะครับผมแท่นเลื่อนของป้อมมีดตั้งระยะไว้เพื่อผมที่จะให้มันกินไปข้างหน้านิดนึงนะครับเสร็จแล้วเราก็หมุนแท่นเลื่อนขวางเข้าไปใหม่ตามระยะที่เราต้องการแล้วก็เดินมีดนะครับผมเปิดสวิตช์เดินมีดเข้าไปพอเสร็จระยะมันแล้วเราก็ปิดสวิตช์นะครับแล้วก็หมุนแท่นขวางออกแล้วก็เดินกลับนะครับเมื่อกึงไปสักระยะหนึ่งตัวน้ำมันเครื่องมันก็จะหลุดออกไปนะครับเราก็เติมน้ำมันเครื่องเข้าไปเพื่อให้หล่อลื่นตัวของเกลียวให้มันเรียบลื่นนะครับเงาขึ้นมานะเป็นตัวช่วยหล่อลื่นในการตัดเกลียวนะครับชิ้นงานที่ได้มันก็จะเรียบลื่นดีกว่าไม่ใส่น้ำมันนะครับต่อไปนะครับหลังจากที่เราเดินมีดกลับแล้วนะครับผมจะหมุนปรับแท่นเลื่อนป้อมมีดเข้าไปประมาณ 0.1 นะครับเพื่อให้มีดมันเดินกินไปข้างหน้านิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้ผิวมันเรียบนะครับมันก็จะกึ่งออกมาตามรูปในภาพวิดีโอนี้นะครับผมในขั้นตอนนี้ผมจะแสดงวิธีการที่จะหมุนแท่นเลื่อนขวางนะครับให้สัมพันธ์กับการหมุนสวิตช์โดยเมื่อเราเปิดเครื่องให้เดินหน้ากินชิ้นงานเข้าไปจนสุดเราก็ปิดสวิตช์เสร็จแล้วก็หมุนแท่นเลื่อนขวางออกแล้วก็หมุนสวิตช์เพื่อให้เครื่องหมุนกลับดังในวิดีโอนี้นะครับผมขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการซูมให้ดูใกล้ๆให้ได้เห็นขั้นตอนการตัดเกลียวชัดๆขึ้นเมื่อเดินจนสุดแล้วเราก็ปิดเครื่องเสร็จแล้วก็ถอนมีดออกมาแล้วก็เดินกลับนะครับเมื่อเดินกลับจนสุดแล้วเราก็ปิดถ้ารู้สึกว่าน้ำมันมันแห้งแล้วเราก็เติมเข้าไปใหม่นะครับเมื่อหยอดน้ำมันเรียบร้อยแล้วเราก็มาเริ่มกลึงกันใหม่นะครับเปิดเครื่องเดินเครื่องกินชิ้นงานไปจนสุดแล้วก็หมุนปิดเครื่องนะครับแล้วก็หมุนแท่นขวางออกแล้วก็เปิดสวิตช์เดินย้อนกลับพอสุดแล้วก็ปิดสวิตช์นะครับแล้วหมุนแท่นเลื่อนขวางเข้าไปใหม่นะครับให้ได้ระยะตามต้องการให้มันกินเนื้อเกลียวเข้าไปลึกเข้าไปอีกนะครับ
ขั้นตอนนี้ผมก็จะเร่งวิดีโอให้ความเร็วเพิ่มขึ้นเป็น3 เท่าเพื่อให้ระยะเวลาที่จะใช้ในวิดีโอสั้นลงแต่ก็อยากจะให้เห็นขั้นตอนไปจนถึงขั้นกึงเกลียวเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ทำการกึงเกลียวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ตะไบในการที่จะแต่งเกลียวให้เรียบขึ้นนะครับโดยผมใช้ตะไบ3 เหลี่ยมขนาดเล็กในการแต่งร่องเกลียวให้มีความละเอียดมากยิ่งขึ้นครับหลังจากที่เราตะไบเรียบร้อยแล้วก็จะได้ชิ้นงานดังภาพในวิดีโอนี้นะครับขั้นตอนต่อไปเราจะกึงปอกผิวชิ้นงานให้ได้รูปทรงตามที่เราต้องการนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะกึงตัดชิ้นงานออกมานะครับหลังจากตัดชิ้นงานออกมาแล้วเราก็จะได้ชิ้นงานกลึงเกลียวที่ได้2 ชิ้นตามนี้นะครับชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นที่กลึงแสดงให้เห็นนะครับอีกชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นที่ผมกึงไว้ก่อนนะครับก็จะได้รูปร่างตามภาพนะครับซึ่งอันนี้ผมข้ามขั้นตอนการปาดหน้าไปนะครับก็ได้รูปทรงแล้วก็ขนาดตามนี้นะครับเป็นเกลียว24คูณ 1.5 มิลลิเมตรนะครับสุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปการกึงเกลียวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ